เรียนรู้ภาษาอังกฤษสหราชอาณาจักรหัวข้อบทเรียนการเก็บในครัว A food storage container. กองเก็บอาหาร A lunchbox. กองเข้า A food storage bag. ถุงเก็บอาหาร A freezer bag. ถุงแช่แข็ง Cling film. ฟิล์มห่ออาหาร Aluminium foil. ฟอยล์อลูมิเนียม A pantry. ตู้เก็บอาหาร A kitchen cupboard. ตู้ครัว A kitchen drawer. ลิ้นชักครัว A kitchen shelf. ซันครัว A spice rack. ซันเครื่องเทศ A bag clip. คลิปหนีบธง Washing up liquid. น้ำยาล้างจาน Dishwasher detergent. น้ำยาสำหรับเครื่องล้างจาน A dishwasher. เครื่องล้างจาน A washing up sponge. ฟองน้ำล้างจาน A washing up brush. แปรงล้างจาน A scrubbing brush. แปรงขัด A scouring pad. แผ่นขัด A dish rack. ซันความจาน A kitchen sink. อ่างล้างจาน A sink strainer. ตะแกรงกรองอ่าง Kitchen roll. เจียเสร็จครัว A cleaning cloth. ผ้าเฮ็ดความสะอาด Cleaning wipes. ผ้าเช็ดสะอาด Cleaning spray. สเปรย์เฮ็ดความสะอาด A spray bottle. ขวดสเปรย์ Rubber gloves. ถุงมือยาง A rubbish bin. ถังขี้เหงื่อ A bin bag. ถุงขี้เหงื่อ A recycling bin. ถังรีไซเคิล A compost bin. ถังปุกหิมะ A broom. ไม้กวาด A dustpan.
บ่วงตักขี้ฝุ่น A floor cloth. ผ้าถูพื้น A sink strainer. Dishwasher detergent. Cleaning wipes. ยักษ์ชื่อคำศัพท์เหล่านี้ได้ตลอดไปแมนบ่เข้าไปที่เนเทปุนีเนเชในเพื่อฝึกฝนสุดการ์ดนี้และสุดอื่นอีกนับพันฟรีลิงก์อยู่ในคำอธิบาย